สวัสดีครับวันนี้มาชวน DIY อีกแล้วนะครับนะก็เป็นโต๊ะนะครับเป็นโต๊ะสิไม่รู้ว่าเรียกว่าโต๊ะหรือขาตั้งอ่างล้างหน้าดีนะครับนะทำอ่างล้างหน้านะครับ DIY ด้วยตัวเองนะครับนะคือต้องเล่าก่อนนะครับว่าพอดีผมซื้อตัวอ่างมานะเสร็จแล้วก็ต้องการที่จะทำขามันมาเฉพาะตัวอ่างนะครับไม่มีขานะก็เลยมา DIY ทำเป็นลักษณะเป็นคล้ายๆโต๊ะครับนะใช้เองนะครับนะก็เรามาเริ่มกันเลยครับนะก่อนอื่นก็เหล็กที่ใช้นะครับเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับนะขนาดก็นิ้วคูณนิ้วนะครับนิ้วคูณนิ้วเนี่ยเราจะตัดสูงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะอันนี้แล้วแต่เราเลยนะครับนะเพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับนะเช่นความสูงความกว้างความยาวนะให้เข้ากับห้องน้ำของเรานะครับนะเราก็ต้องวัดแล้วกะเอาเองนะครับนะตัดตามจำนวนนี้เลยนะครับมีขา4ขานะครับแล้วก็ด้านข้าง2อันนะครับนะแล้วก็ด้านตามขวางอีก2อันนะแล้วก็พื้นนะครับนะตัวล้างขานะครับนะเสร็จแล้วนะครับวัสดุที่ปูนะครับนะวัสดุที่ปูบนเนี่ยนะครับผมใช้เป็นแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับนะเหตุที่เลือกใช้ซีเมนต์บอร์ดเพราะว่ามันกันชื้นกันน้ำด้วยนะครับนะเราก็มาทาบเลยครับเชื่อมเป็นง่ายๆเลยครับมาเชื่อมเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆเลยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็อย่างที่บอกแหละครับแล้วแต่ความยาวความกว้างของแต่ละคนนะเช่นอาจจะเป็นอ่างทรงกลมนะครับเราก็ขนาดก็แปรเปลี่ยนตามขนาดของอ่างนะฮะอันดับแรกนะครับเคล็ดลับเลยนะครับง่ายๆเลยนะเชื่อมแต้มไว้ก่อนครับนะแต้มนิดๆนิดๆนะครับนะแต้มแค่พออยู่นะครับแล้วค่อยมาจัดอีกทีหนึ่งนะจัดให้มันได้ฉากได้อะไรที่เรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับนะตัวนี้เป็นเหล็กค่อนข้างบางเลยนะครับก็ตั้งไฟที่ต่ำๆก่อนเลยนะครับไล่ไฟจาก90ไปนะครับเหล็กกามาไนท์นี่มีปัญหาครับมันเชื่อมค่อนข้างยากนะมันจะเชื่อมมักจะเชื่อมไม่ค่อยอยู่ครับนะแต่ที่สำคัญเลยนะครับมันอยู่ที่รอยตัดนะถ้ารอยตัดเสมอเรียบดีก็เชื่อมง่ายครับนั่นนะครับเหล็กกาวาไนท์มันจะมีปัญหามันชอบติดนี่แหละครับนะพอตั้งไฟแรงมันก็ทะลุนะมันจะยากตรงนี้นิดนึงนะครับสำหรับการเชื่อมกาวาไนท์นะครับจากนั้นก็วางขานะครับ4 ขานะก่อนจะเชื่อมนะครับลองจับฉากดูก่อนนะครับนะให้มันได้ฉากนะครับก็จับฉากแล้วก็แต้มไว้นะครับนะแต้มเฉยๆนะครับยังไม่ต้องเชื่อมไอ้ตายตัวนะครับเพราะว่าเราจะเชื่อมต่อเมื่อเราวางโครงสร้างทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเชื่อมเลยเนี่ยเดี๋ยวเวลามันเกิดอะไรผิดพลาดเนี่ยมันแก้ไขยากครับก็แต้มไว้ก่อนแต้มไว้นะครับนะเผื่อขยับเผื่อบิดเวลามันไม่เข้ารูปมันนะครับเนี่ยครับเสร็จแล้วเราก็มาเชื่อมนะเชื่อมเก็บแนวเลยครับพอมันลงตัวหมดทุกอย่างแล้วนะฮะเสร็จแล้วมาขั้นตอนติดกาวเลยครับนะทากาวยางนะครับต้องทาทั้งวัสดุทั้ง2 ฝั่งนะครับเนี่ยนะครับทาเลยครับเสร็จแล้วแปะลงไปเลยนะครับนะนะใช้คัตเตอร์นะครับเก็บส่วนที่เหลือจริงๆเขาจะมีมีดสำหรับไว้เก็บโดยตรงนะครับนะดังนั้นจะเก็บงานได้เนียบกว่านะครับใช้คัตเตอร์เนี่ยบางทีมันบิดซ้ายบิดขวามันไม่ค่อยพอดีเป๊ะนะครับไม่ค่อยสวยนะแต่ว่าก็แก้ขัดไปก่อนเสร็จแล้วพอเป็นโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับเจาะรูนะครับเจาะรูใส่สะดือนางนะครับนะทายูริเทนนิดนึงนะครับนะยูริเทนไม้รองข้างล่างนะครับ
จริงๆแล้วผมผิดนะครับผมเอายูริเทนภายในทานะครับความจริงมันต้องใช้ยูริเทนภายนอกนะครับนะสำหรับใช้กับห้องน้ำนะครับเพราะห้องน้ำเนี่ยมันโดนน้ำดูความชื้นตลอดนะยูริเทนภายในเนี่ยพอทาไปสักพักแล้วมันจะเริ่มซีดๆนะครับพอโดนความชื้นโดนอะไรมากนะครับมันก็จะซีดมันก็จะหมองไปนะคือมันเสื่อมเร็วครับพูดง่ายๆเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยจะเข้ามุมเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ